หวัดใหญ่ปีพ.ศ. 2461 โควิด -19 เรามักจะคิดว่าวิกฤตเหล่านี้โรคระบาดร้ายแรงที่เปลี่ยนโลกเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกแต่ช่วงระหว่างปีพ.ศ. 2523 ถึง 2563 มีอย่างน้อย 3 โรคที่อุบัติขึ้นซึ่งทำให้เกิดโรคระบาดไปทั่วโลกโควิด -19 ก็ใช่แต่ยังมีไข้หวัดหมูปีพ.ศ. 2552 และ HIV หรือเอดส์การระบาดของโรคเป็นเรื่องธรรมดามากๆช่วง 4 ศตวรรษที่ผ่านมาระยะเวลาที่ยาวนานที่สุดที่ไม่มีการเกิดโรคระบาดที่ฆ่าชีวิตอย่างน้อย 10,000 ชีวิตคือระยะเวลาเพียง 4 ปีเท่านั้นแม้การระบาดเล็กๆเหล่านี้จะเลวร้ายเพียงใดพวกมันก็มีอันตรายน้อยกว่าการระบาดระดับโควิด -19 เป็นอย่างมากความเป็นจริงก็คือหลายคนที่เกิดหลังไข้หวัดใหญ่ปีพ.ศ. 2461 ได้ใช้ชีวิตโดยไม่เจอกับโรคระบาดที่เปลี่ยนแปลงโลกในทำนองเดียวกันมีความน่าจะเป็นสูงแค่ไหนที่คุณจะโชคดีเหมือนกันมีหลายทางที่จะหาคำตอบให้คำถามนี้คุณสามารถมองย้อนกลับไปในอดีตกลุ่มนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่ใช้วิธีการนี้จัดกลุ่มโรคระบาดและโรคระบาดร้ายแรงช่วงปีพ.ศ. 2143 ถึง 2493 พวกเขาใช้ข้อมูลเพื่อทำ2 อย่างแรกเพื่อทำกราฟความเป็นไปได้ที่การระบาดในขนาดต่างๆจะเกิดขึ้นที่ใดที่หนึ่งในโลกในช่วงเวลาหนึ่งและอย่างที่2เพื่อประเมินความเป็นไปได้ที่การระบาดนั้นจะใหญ่พอที่จะฆ่าประชากรโลกจำนวนหนึ่งกราฟนี้แสดงให้เห็นว่าแม้การแพร่ระบาดครั้งใหญ่ไม่น่าจะเกิดขึ้นแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ทีมงานได้ใช้การแจกแจงทั้ง2นี้เพื่อประเมินความเสี่ยงว่าการระบาดในระดับโควิด -19 จะอยู่ที่ประมาณร้อยละ 0.5 ต่อปีและอาจสูงถึงร้อยละ 1.4 ถ้าโรคใหม่เกิดถี่ขึ้นในอนาคตเราจะกลับมาดูตัวเลขนั้นอีกทีแต่ก่อนอื่นมาดูอีกวิธีในการประเมินความเป็นไปได้ที่จะเกิดโรคระบาดในอนาคตกันอย่างการสร้างแบบจำลองจากจุดเริ่มต้นสำหรับโรคระบาดส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นเชื้อโรคซึ่งเป็นจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคต้องออกมาจากพาหะผ่านการติดต่อและแพร่เชื้อสู่มนุษย์จากนั้นเชื้อโรคต้องกระจายเป็นวงกว้างข้ามพรมแดนประเทศแล้วทำให้ผู้คนจำนวนมากติดเชื้อมีหลายตัวแปรที่จะบ่งชี้ว่าการกระจายเชื้อจะกลายเป็นโรคระบาดร้ายแรงหรือไม่เช่นชนิดของเชื้อโรคความถี่ที่มนุษย์สัมผัสใกล้ชิดกับแหล่งแพร่กระจายในสัตว์ภูมิคุ้มกันที่มีและอีกมากมายไวรัสเป็นตัวเต็งที่จะทำให้เกิดโรคระบาดร้ายแรงครั้งต่อไปนักวิทยาศาสตร์คาดว่ามีไวรัสที่ยังไม่ถูกค้นพบมากถึง 1.7 ล้านชนิดที่กำลังแพร่ระบาดในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและนกและประมาณร้อยละ 40 ของไวรัสเหล่านี้มีโอกาสระบาดและแพร่เชื้อสู่คนได้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งสร้างโมเดลโดยใช้ข้อมูลนี้รวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับประชากรโลกการเดินทางทางอากาศการเคลื่อนย้ายของผู้คนในชุมชนระดับการเตรียมพร้อมของประเทศและวิธีที่ผู้คนจะตอบสนองต่อโรคระบาดโมเดลนี้จำลองโรคระบาดร้ายแรงเสมือนจริงมากกว่าแสนแบบนักวิทยาศาสตร์ก็จะใช้แคตตาล็อกนี้เพื่อคาดการณ์ความน่าจะเป็นของโรคระบาดระดับโควิด -19 จะมีโอกาสเกิดขึ้นร้อยละ 2.5 ถึง 3.3 ต่อปีเพื่อทำความเข้าใจว่าความเสี่ยงเหล่านี้เป็นอย่างไรตลอดช่วงชีวิตลองเลือกค่ากลางๆของค่าประมาณพวกนี้ที่ร้อยละ 2แล้วลองสร้างแผนภาพต้นไม้ความน่าจะเป็นเพื่อสร้างแบบจำลองสถานการณ์ที่เป็นไปได้ทั้งหมดกิ่งแรกของต้นไม้แทนปีแรกมีความน่าจะเป็นร้อยละ 2ที่จะเกิดโรคระบาดใหญ่ระดับโควิด -19 หมายความว่ามีความน่าจะเป็นร้อยละ 98ที่จะไม่เกิดขึ้นกิ่งที่2ก็เหมือนกันกิ่งที่3ก็คิดแบบเดียวกันทำแบบนี้ไปอีก72ครั้งมีแค่ทางเดียวที่ผลลัพธ์ในช่วงชีวิตเราจะปราศจากโรคระบาดร้อยละ 98หรือ 0.98 คูณด้วยจำนวนตัวมันเอง75ครั้งจะได้ออกมาประมาณร้อยละ 22ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะเจอการระบาดระดับโควิด -19 อย่างน้อยอีกสักครั้งในอีก75ปีข้างหน้าคือเอา100ลบร้อยละ 22เท่ากับร้อยละ 78ร้อยละ 78หากเราใช้การประมาณการรายปีในแง่ดีที่สุดร้อยละ 0.5 ความน่าจะเป็นตลอดชีวิตลดลงเหลือร้อยละ 31ถ้าเราคำนวณในแง่ร้ายที่สุดเลขจะโดดไปถึงร้อยละ 92แม้ร้อยละ 31ก็ยังสูงเกินกว่าจะเพิกเฉยได้และแม้ว่าเราจะโชคดีคนรุ่นหลังก็อาจจะไม่แล้วโรคระบาดร้ายแรงมักเกิดแบบสุ่มเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบอิสระดังนั้นแม้ความน่าจะเป็นต่อปีที่จะเกิดโรคระบาดระดับโควิด -19 คือร้อยละ 1เราอาจเจอโรคระบาดอีกครั้งในอีก10 ปีข้างหน้าก็ได้ข่าวดีก็คือตอนนี้เรามีเครื่องมือที่ลดความรุนแรงของโรคระบาดลงนักวิทยาศาสตร์คาดว่าระบบเตือนภัยล่วงหน้าการติดตามการสัมผัสการเว้นระยะห่างทางสังคมและมาตรการสาธารณสุขอื่นๆช่วยคนมากกว่าล้านชีวิตในช่วง6 เดือนแรกของการเกิดโควิด -19 ในสหรัฐยังไม่รวมถึงหลายล้านชีวิตที่ถูกช่วยไว้ด้วยวัคซีนวันหนึ่งโรคระบาดอื่นจะกวาดล้างโลกแต่เราทำให้วันนั้นเกิดขึ้นในอนาคตอย่างช้าที่สุดได้
เราช่วยลดความเสี่ยงของการแพร่กระจายเชื้อและเราควบคุมการแพร่กระจายเชื้อที่เกิดขึ้นได้เพื่อมันจะไม่กลายเป็นโรคระบาดเต็มรูปแบบลองนึกดูว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรหากเราปฏิสัมพันธ์กับโลกของสัตว์อย่างระมัดระวังมากขึ้นและหากเรามีโครงการติดตามโรคทั่วโลกที่ได้รับทุนสนับสนุนและเปิดกว้างมีมาตรการติดตามและแยกผู้สัมผัสที่ขับเคลื่อนด้วย AI มีวัคซีนสากลมียาต้านไวรัสรุ่นต่อไปและเทคโนโลยีอื่นๆที่เรายังไม่ได้คิดถึงมันเป็นพลังของเราที่เปลี่ยนความน่าจะเป็นเหล่านี้ได้ดังนั้นเรามีทางเลือกระหว่างไม่ทำอะไรเลยและหวังให้เราโชคดีหรือเราจะรับมือกับภัยคุกคามอย่างจริงจังพอให้มันกลายเป็นคำทำนายที่เอาชนะตัวเองได้คุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งนับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อและทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ